ริงๆแล้วของที่จำเป็นที่สุดสำหรับการ work from home social distancing alone นะคะไอ้นี่เอาไว้ปีนหยิบของสำหรับคนตัวเตี้ยนะคะถ้าเราปีนหยิบของสูงๆแล้วเราตกลงมาคอหักตายตอนที่อยู่คนเดียวเนี่ยก็จะไม่มีใครรู้เห็นช่วงนี้หลายๆคนเริ่มจะ work from home กันแล้วก็บอกว่ามันรู้สึกเหนื่อยๆเปื่อยๆไม่รู้ว่าจะแยกชีวิตส่วนตัวกับเวลางานออกจากกันยังไงคือเราเนี่ยก็เป็น expert ด้านการทำงานอยู่กับบ้านนะคะแล้วก็สามารถทำงานได้เร็วมากเหมือนที่กำลังพูดเร็วตอนนี้ไม่ได้ใช้ปรับสปีดเลยนะคะดังนั้นจะมาสอนเทคนิคแล้วก็ทิปที่จะให้ทุกคนทำงานอยู่กับบ้านแล้วก็ active มาค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Hey Google put music on all speakers การจะตั้งสติทำงานที่บ้านได้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มแค่เช้าวันนั้นแต่มันเริ่มตั้งแต่คืนก่อนหน้าก่อนจะนอนหลับอย่างสงบสุขได้เนี่ยคุณจะต้องทบทวนความผิดในวันที่ผ่านๆมาว่ามีงานอะไรทำพลาดไปบ้างพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วก็จดไว้จริงๆจดในมือถือก็ได้แต่เราชอบจดในกระดาษเพราะว่าอะไรเดี๋ยวอธิบายต่อไปคนที่ไม่เคยทำ to do list มาก่อนอะแล้วพอเห็นแท็กเรียงกันเยอะๆแล้วไม่มีคนมาบอกว่าให้ทำอันไหนก่อนอันไหนหลังอาจจะสับสนได้วิธีของเราก็คือจะแบ่งแท็กออกเป็น4ประเภทก็คือสำคัญเร่งด่วนอันนี้ทำก่อนไม่สำคัญแต่เร่งด่วนทำรองลงมาแล้วค่อยทำสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนแล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็คือไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนอันนี้เราเก็บไว้ทำสุดท้ายเลยซึ่งเราเคยออกแบบ Note to do list แบบนี้ขายเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อแบบสำเร็จรูปไปใช้ Good morning ค่ะเรารู้ว่าสิ่งแรกที่หลายๆคนทำตอนเช้าคือเอื้อมมือไปหยิบมือถือซึ่งมัน tempting มากที่จะหยิบจริงๆจะหยิบก็ได้ไม่ได้ห้ามเพราะคนส่วนใหญ่ก็ใช้มือถือตั้งนาฬิกาปลุกอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งเข้าโซเชียลมีเดียนะเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะถ่าย scroll ไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีก็คือเรา spend time หลายชั่วโมงอยู่บนเตียงไปแล้วมันก็จะไม่สดชื่นเราจะชอบ set up habit สั้นๆเร็วๆบางอย่างก่อนที่จะเริ่มใช้มือถือหรือว่าทำงานซึ่งก็คือกินนะคะใครทำอาหารช้าอาจจะแค่เป็นเครื่องดื่มก็ได้หรืออาจจะแค่เดินออกไปซื้อของกินก็ได้แต่ว่าอยากจะให้เป็น habit ที่ทำเดิมๆกินอาหารคล้ายเดิมอย่างของเราคือเรากินกาแฟทุกเช้าเดินไปซื้ออาหารร้านเดิมเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้สมองไปคิดเรื่องสิ่งที่เรากำลังทำอะแต่มันเป็นการทำสมาธิแหละแบบหัวโล่งใจสงบแต่ว่าร่างกายได้ขยับให้มันกระปรี้กระเป๋าเหมือน jump start engine แต่ยังไม่ได้ run software เริ่มเช็คไลน์เช็คอีเมลได้เล่นโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่ว่าอย่าใช้เวลานานมากอย่างเรารู้ช่วงนี้ทุกคนจะตามข่าวอย่างใกล้ชิดเนาะเราเองอะมักจะหลีกเลี่ยงการตามข่าวจากโซเชียลมีเดียตอนเช้าเพราะมันไถไปได้เรื่อยๆไม่จบอะแล้วบางทีก็จะมีเรื่องดราม่ารบกวนจิตใจเราก็มักจะอ่านรวมๆจากพวกเว็บข่าวที่เราไป subscribe ไว้อีกอันที่ชอบคือสรุปข่าวพอดแคสต์ของ CNN ชื่อ CNN News Briefing มันจะสรุป headline ของข่าวรอบโลกมาฟีลลิ่งเหมือนดูทีวีสมัยก่อนแล้วมีสรุปข่าวเช้าสรุปข่าวเย็นคือบนโลกนี้มันเต็มไปด้วยเสียงรบกวนแล้วก็เรื่อง he said she said เราก็เป็นคนตื่นตัวและใฝ่รู้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่ noise ที่มากเกินไปมันทำให้ความคิดไม่ชัดเจนอะต่อมาเป็นเรื่องการคีปสมาธิเวลาทำงานอะไรจะเป็นโหมดที่ทำให้รู้สึกว่าฉันต้องทำงานแล้วนะคือเพื่อนเราที่เคยทำงานออฟฟิศหลายคนอะบอกว่าการอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดเหมือนจะออกไปนอกบ้านอะช่วยเพราะมันรู้สึกแบบกางเกงมันรัดไม่สบายตัวหน่อยๆก็เลยทำตัวสบายมากไม่ได้แต่เราอะเป็นสายชุดนอนพอต้องเลือกไม่สบายตัวหน่อยเราก็เลยใส่แหวนแทนเพราะว่าเราไม่ชอบให้มีน้ำหนักมาเกะกะมือเวลาวาดรูปจริงๆทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของการ learn behavior หมดเลยอะเหมือนสร้างเงื่อนไขบางอย่างให้ร่างกายจดจำว่าถ้าเกิด1 2 3 4นะแปลว่าจะต้องทำงานแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่หลังทำงานไปสักพักหนึ่งคุณจะไม่หอบของไปทำบนเตียงก็ไปเถอะแต่ยาวสายชาร์จไปด้วยคุณจะทำงานในท่วงท่าเวลาไหนก็ได้เอาให้สุดเพราะสุดท้ายแล้วแล็ปท็อปจะแบตหมดแล้วคุณก็จะต้องลุกจากเตียงแสนสบาย
ไปเอาที่ชาร์จดี อย่าลืมเอานิทานไปวางไกลๆนะ ๆโต๊ะทำงานเละก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องเลวร้ายของโลกใบนี้ เห็นแล้วมันหงุดหงิดฟุดเฟี้ยวใจนั้นแบบทำอะไรเสร็จก็เก็บให้เรียบร้อยด้วย ไม่ใช่แบบ spend whole day แบบมานั่งจัดโต๊ะทำงานนะ อันนั้นเสียเวลาแค่แบบทำอะไรเสร็จก็เก็บค่อยๆทำไปอ่ะคีปให้มันสะอาดอยู่เรื่อยๆนานๆทีก็ค่อยมา big cleaning ทำความสะอาดใหญ่ เปลี่ยน decoration จัดให้เป็นแบบที่เราชอบ พอโต๊ะมันสวยสะอาดพร้อมให้นั่งทำงาน แถมเราก็เตรียมร่างกายมาพร้อมแล้วลิสต์ว่าต้องทำอะไรวันนี้ก็ชัดเจน หวังว่ามันจะช่วยให้ทุกคนทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่อาจารย์ศิลป์เคยพูดไว้ ถ้านายรักฉัน นายทำงาน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย